เบิ่งแน่พูนป๊าดเบิ่งกูสิตื่นมากบ่ท่านได้นี่อุ้ยจ่องใส่ซัวต้องเอาจ่องน้ำได้นี่มันโมเมนต์ตะหมอกนี่มันฝนนำมันฝนโอ้ยหนาวอ่ะมันอายฝนพี่น้องเอ้ยคิดว่าสวยแหละคิดว่าสิตื่นมากบ่ท่านสวยมากเลยทุกคนมันอายฝนอันนี้นั่นจะแนมบ่เห็นบ้านยายเขียวบ้านยายเงิงเลยตรงกลางจ่องเลยพี่น้องมันอายฝนอะไรมันบริเวณหมอกซื่อฝนตกเป็นตาสิแพ้อันสุขภาพเนาะเป็นตาสิเป็นวัดอะไรนะอย่านะ1 ปีอาจสิมีหนพี่น้องเดือน2ข่อยกลางเดือนมกราคมงามเนาะเป็นอายฝนไดโอ้เห็นบอกอายฝนน่ะตอนแรกว่าสิย่างมาผ่าหมอกว่ะแต่มันไม่ใช่หมอกทุกคนมันคืออายฝน
สิโต๊กแห้งมาจังวันนี้เนาะสวยมากเลยทุกคนเมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่างามแท้เมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตาพงสาลีสำเนื้องามเหลือสุดพันละนาอุดมใสปอแก้วน้ำตาสมสายป่าซาสมสาป่าซามีสุขทั้งปวงเขตแคว้นแดนใดหาใสที่หับทันน้ำของน้ำคานประสานกอดใจเมืองหลวงลืมเนื้อไปเลยพี่น้องเอ้ยไปเลยร้องเพลงแต่ดนละสยาบุรีทินนี้ยังฟังในสวงเริ่มจางแล้วพี่น้องมันมีลมนำเดใช่มันมีลมด้วย1 ปีมีหนพี่ที่แล้วนี่ก็มีเถื่อหนึ่งแล้วก็หายไปเลยเดี๋ยวฉันจะไปเอาโทรศัพท์มาไลฟ์สดใน TikTok ให้ดูคิดฮอดคือเก่าเถียงนาของเราขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาสูบอากาศอันบริสุทธิ์น้ำกันนะฮะมันสวยมากเลยทุกคนจริงๆแหละเนาะค่ะอาลีเนาะอยู่กรุงเทพสิบ่เห็นเลยพี่น้องบรรยากาศแบบนี้อยู่กรุงเทพสิบ่เห็นเลยต้องบ้านเฮาเท่านั้นต้องบ้านต้องบ้านเฮาเท่านั้นล่ะลาตีเสิร์ชสันเวียงจันทร์นครหลวงใจหลายล้านดวงขอน้อมนมัสการบริคำใส่คำมวลทบทวนให้ใจใฝ่ฝันสวรรณเขตติดสาละวันตำนานเมืองไดโนเสาร์ขับรถขับลากก็คอยไปคอยมาเด้อพี่น้องมันบ่เห็นหุ่งเห็นเหืองเลยนี่จำปาเบ่งขาวสาวลาวพี่น้องคิดฮอดเสกองนวลน้องงามแท้นอเจ้าอันตาปือยาเอ้ยเห็นแล้วอายหายโศกเศร้าโอเคพอให้พี่น้องได้เบิ่งสำนีก่อนสิเอาโทรศัพท์มาไล่สดใน TikTok ให้เบิ่ง